다 같이 동영상으로 예배드리는 분들과 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 ขอให้ทุกท่านที่ 하겠습니다. อยู่ที่นี่และนมัสการอยู่ทางออนไลน์นะครับเราจะยืนยันความเชื่อด้วยกันในมัทธิวบทที่16ข้อที่16ร่วมกันว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 อ 바랍니다. วยพรคนข้างๆของเราครับ 당신은 คุณ 위로자이십니다. คือผู้ปลอบโยน 이 땅의 최고의 위로자는 하나님이십니다. ผู้ปลอบโยนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใบนี้คือพระเจ้าครับ 이 땅의 모든 사람들은 위로의 대상입니다. และทุกคนบนโลกใบนี้จำเป็นต้องได้รับการปลอบโยนครับ 그런 위로의 대상인 우리를 하나님께서 부르셨어요. งั้นเราที่จำเป็นการปลอบโยนพระเจ้าทรงเรียกเรามา 그래서 우리는 그 위로부터 오는 위로를 힘입어서 เพราะฉะนั้นเราต้องได้รับกำลังที่มาจากเบื้องบนที่เป็นการปลอบโยนที่มาจากพระเจ้า 위로가 필요한 자들에게 위로를 전하는 자가 และ 됐습니다. ถูกเปลี่ยนจากผู้ที่ต้องการการปลอบโยนกลายเป็นผู้ที่ให้การปลอบโยนแก่ผู้อื่น 그 위로하는 자가 바로 내가 위로하는 자요 내 옆에 계시는 분이 하나님이 위로자라고 삼으신 거예요. แล้วนั่นแหละครับคือตัวตนของเราที่พระเจ้าทรงเลือกให้เราเป็นผู้ที่ปลอบโยนและคนที่นั่งข้างเราก็เป็นผู้ที่ปลอบโยนเช่นกัน 그 위로자의 신분으로 오늘 하나님으로부터 새로운 위로를 받으시고 새로운 말씀으로 현장에서 승리하는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะยืนยันในสถานภาพนี้และวันนี้เราจะได้รับการปลอบโยนและกำลังใหม่ 그래서 오늘 안아주는 자라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 ฉะ 하겠습니다. นั้นวันนี้เราจะแบ่งปันพระวจนะโดยมีหัวข้อว่าผู้ที่โอบกอดครับ 이 하박국의 이름의 뜻이 안아주는 자예요. ความหมายชื่อของฮาบากุกนะครับคือผู้โอบกอดผู้ที่โอบกอด 안아주다의 뜻입니다. มีความหมายว่ากอดเขาครับ 그래서 우리가 먼저요 서론적으로 좀 이해하실 게 เพ 뭐냐면 ราะฉะนั้นในบทนำนี้สิ่งที่เราจำเป็นที่เราต้องเข้าใจนั้นคืออะไร 이 땅에 정말로 강한 자가 누굽니까? ใครคือผู้ที่แข็งแกร่งจริงๆในแผ่นดินโลกครับ 첫째가요 ลำดับที่หนึ่ง 남은 자예요. คนที่เหลืออยู่ครับ 여러분 ทุกท่านครับ 강한 자가 남는 것이 아니라 남은 자가 강한 자입니다. ไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่จะหลงเหลืออยู่ แต่ผู้ที่เหลืออยู่ต่างหากที่เป็นคนที่แข็งแกร่ง 우리가 역사를 통해서 보고 현실을 통해서 보면요 ถ้าเราดูผ่านทางประวัติศาสตร์นะครับ 강대국이 약한 나라를 정복해요. ประเทศมหาอำนาจจะปกครองประเทศเล็ก 그 강대국이 약한 나라를 정복하면서 약한 나라는 없어지고 강한 나라가 남을 것 같지만 แล้วมันอาจจะดูเหมือนว่าประเทศเล็กๆเหล่านั้นมันจะหายไปและประเทศมหาอำนาจจะหลงเหลืออยู่ 실제로 역사를 แต่ 보면은요 ถ้าเราดูประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ 약한 나라는 남아 있지만 강한 나라가 없어졌어요. ประเทศที่ดูอ่อนแอเล็กน้อยยังคงเหลืออยู่ แต่ประเทศมหาอำนาจถูกทำลาย 이 땅에 강하다고 하는 사람들이 약한 자를 다스리는 것 같지만요. เพราะฉะนั้นในแผ่นดินโลกนี้ครับคนที่ดูเหมือนแข็งแกร่งเราอาจจะเห็นว่าคนเหล่านี้ปกครองคนที่อ่อนแอ 약한 자는 남고 강한 자는 사라진 것이 역사에서 증명되는 겁니다. แต่ความเป็นจริงที่ยืนยันในประวัติศาสตร์คือคนที่อ่อนแอนั้นหลงเหลืออยู่ และผู้ที่แข็งแกร่งนั้นเลือนหายไป 그래서 저와 여러분들이 끝까지 하나님 앞에 남은 자가 될 때 강한 자가 되는 거예요. เพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนที่แข็งแกร่งก็ต่อเมื่อเราเป็นคนที่เหลืออยู่ต่อหน้าพระเจ้าเสมอครับ 근데 여기서 중요한 것은 แต่ว่าสิ่งที่สำคัญในนี้คืออะไร 우리가 그 남은 자로서의 삶이 어디까지냐? การดำเนินชีวิตของผู้ที่เหลืออยู่ของเรานั้นต้องถึงขนาดไหน 예수님께서 공중에 재림하셨을 ใน 때 ตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จกลับมาเหนือย่านฟ้าแล้ว 그때까지 남아 있다가 그때 붙들려 올라가야 돼요. เราต้องหลงเหลืออยู่จนถึงตอนนั้นและถูกรับขึ้นไปในตอนที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา 예수님이 공중에 재림하셔서 믿는 자들 교인들을 붙들어 올라가는데 그때 안 올라가고 남은 자는 แต่กลับกันเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สองในเหนือย่านฟ้าแล้ว แต่เราก็ยังคงจะเป็นคนที่เหลืออยู่และไม่ถูกรับขึ้นไป 그 자체가 저주요 재앙입니다. นั่นแหละครับคือหายนะและคำสาปแช่ง 그때 남은 사람들은 환란을 겪어야 เพราะคน 돼요. ที่เหลืออยู่ในยุคนั้นคือคนที่ต้องอยู่ท่ามกลางความโกลาหล 그 환란은 우리 인간으로서는 감당할 수 없는 และ 환란이에요. ความทุกข์ยากเหล่านั้นเป็นความทุกข์ยากที่ยากที่จะมนุษย์จะรับไว้ได้ 그래서 정리하면 우리가 언제까지 남아야 เพ 되느냐? ราะฉะนั้นถ้าเรียบเรียงนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเหลืออยู่จนถึงเมื่อไหร่
예수님이 공중 재림하실 때까지 남았다가 จนถึงพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองบนน่านฟ้า 그때 붙들려 올라가야 และหลังจาก 됩니다. นั้นและถึงตอนนั้นเราต้องถูกรับขึ้นไป 그 사람이 강한 자예요. นั่นแหละครับคือผู้ที่แข็งแกร่ง 하나님은 우리 연약한 자를 불러서 강하게 만드신 พ 거예요. ระเจ้าเรียกเราที่อ่อนแอให้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง 그래서 우리의 삶은 천국 가는 그날까지 강한 자의 삶을 살아야 เพราะฉะ 됩니다. นั้นชีวิตของเรานั้นต้องเป็นชีวิตที่อยู่ในการดำเนินชีวิตของผู้ที่แข็งแกร่งจนถึงไปแผ่นดินสวรรค์ครับ 그래서 그 강한 자의 삶은 어떤 것이 강한 자의 งั้น 삶이냐? เรามาดูต่อครับว่าการดำเนินชีวิตของผู้ที่แข็งแกร่งนั้นเป็นยังไง 여러분들이요. ทุกท่านครับ 여러분들보다 약하게 보이는 사람들을 볼 때요. เมื่อเรามองดูคนที่อ่อนแอกว่าเรา 내가 그 사람보다 더 약하다는 것이 고백이 돼야 เรา 됩니다. ต้องสารภาพได้ครับว่าเราอ่อนแอมากกว่าคนเหล่านั้น 약한 사람을 무시하거나 약한 사람을 약하다고 보는 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าดูถูกคนที่อ่อนแอกว่าเรา และหรือไม่สนใจคนที่อ่อนแอกว่าเรา 그 약한 사람들을 볼 때 แต่ว่าในตอนที่เรามองเห็นคนที่อ่อนแอกว่าเรา 내가 저 사람처럼 저렇게 약할 수도 있고 เราต้องมองเห็นกันว่าเราสามารถที่จะอ่อนแอแบบเขาก็ได้ 내가 저 사람보다 더 약할 수 있는 난데 หรืออาจจะอ่อนแอมากกว่าคนเหล่านั้นก็ได้ 라고 보여줘야 เราต้อง 돼요. มองเห็นแบบนี้ครับ 그런 사람은 คนเหล่านี้ 강한 자와 타협하지 않고 강한 자 앞에 굴복하지 เขา 않습니다. จะไม่คุกเข่าต่อหน้าผู้ที่แข็งแกร่ง หรือไปอลุกอล่วยกับผู้ที่แข็งแกร่งกว่าครับ 자기보다 약하다고 약한 자를 약하게만 보는 사람은요. คนที่มองเห็นคนที่อ่อนแอกว่าตนเองว่าเป็นคนที่อ่อนแอและดูถูกเขา 반드시 강한 자 앞에서는 굴복합니다. สิ่งที่เขาจะทำอย่างแน่นอนคือต่อหน้าคนที่มีอำนาจหรือแข็งแกร่งมากกว่าเขา เขาจะคุกเข่าให้ครับ 그래서 진짜 강한 เพ 자는요. ราะฉะนั้นผู้ที่แข็งแกร่งจริง 문제와 사건 앞에서 강한 자가 강한 ๆ คือผู้ 자예요. ที่แข็งแกร่งต่อหน้าปัญหาและเหตุการณ์ครับ 제가 일전에 얼마 전에 오래된 얘기입니다. เป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วนะครับสำหรับอาจารย์โจเนี่ย 한국에 있는 좀 그 깡패 같은 사람이 들어와서 살다가 여기서 사고를 친 적이 있었어요. มีคนที่เป็นมาเฟียเกาหลีเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ไปสร้างวีรกรรมไว้อย่างหนึ่ง 근데 그 사고를 친 사람의 여자친구가 우리 교회에 แล้ว 나왔었어요. ก็แฟนของคนที่มีปัญหาเนี่ยเขามาคริดจักรเรา 그래서 그 교회 나오는 여자친구의 남자가 알고 봤더니 깡패였어요. แล้วพอมารู้อีกทีหนึ่งนะครับสมาชิกเรามีแฟนผู้ชายเป็นนักเลง 태국에 들어와서 살다가 경찰서에 แล้ว 갔어요. ก็มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยไปสถานีตำรวจ 이 경찰서에서도 얼마나 큰 소리를 치고 경찰한테도 막 대들고 그랬어요. แล้วเขาเนี่ยโวกเวกโวยวายทั้งในสอนอทั้งทุกอย่าง 여기는 한국과 같지 않으니까 조심해라고 했는데도 계속 그랬어요. ถึงแม้ว่าอาจารย์จะบอกว่าที่นี่ไม่เหมือนประเทศเกาหลีนะต้องระวังตัวไว้เขาก็ยังคงทำตัวกลางอยู่ 주변에 도와줄 사람이 없어서 제가 도와줬어요. แล้วก็เลยไม่มีใครช่วยเขาได้นะครับอาจารย์ก็เลยคอยช่วยเขา 그렇게 큰 소리 치고 강하다고 했던 사람이요. และคนที่เสียงดังและใครก็ดูว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งนะครับคนแบบนั้น 법원에 가가지고 พอยืนต่อหน้าศาล 판사가 3개월을 결정했어요. แล้วผู้พิพากษาก็เลยตีครับติดคุก3 เดือน 3개월 결정되자마자 พอได้3 เดือนปุ๊บ 듣는 즉시 바로 무릎 꿇으면서 살려달라고 눈물을 흘리면서 비는 걸 เขา 봤어요. คุกเข่าร้องไห้กราบขอโทษกับผู้พิพากษา 평상시에 강한 것처럼 하는 사람이 강한 게 아닙니다. คนที่เมื่อเวลาปกติดูเหมือนแข็งแกร่ง ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งนะครับ 문제 사건 앞에서 แต่ต่อหน้าปัญหาและเหตุการณ์ 3개월이라는 그 결정을 듣고선 즉시 무릎을 꿇고 눈물을 흘렸어요. หลังจากที่เขารับการพิพากษา3 เดือนที่ติดคุกเนี่ยเขาได้ยินปุ๊บเขาคุกเข่าและร้องไห้เลยทันที 여러분 진정으로 누가 강한 เพราะฉะนั้น 자입니까? ใครคือคนที่แข็งแกร่งจริงๆครับ 위로부터 오는 하나님으로부터 오는 힘을 받은 자가 강한 คนที่ 자입니다. แข็งแกร่งจริงๆ คือคนที่ได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าหรือที่มาจากเบื้องบน 그래서 저와 여러분들은 하나님을 알아야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วเราจึงต้องรู้จักพระเจ้าครับ 하나님은 어떤 분이냐? พระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบไหน 우리가 하는 말을 들어주는 พระเจ้า 분이에요. เป็นพระเจ้าผู้ทรงรับฟังคำพูดของเรา 여러분 전능하신 하나님이 우리 피조물로부터 들을 말이 뭐가 ทุกท่านค 있겠습니까? รับลองคิดดูครับว่าพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์และพระเจ้าพระผู้สร้างเนี่ยจำเป็นต้องฟังคำพูดอะไรของสิ่งทรงสร้างบ้าง 근데 하나님은 들어주시는 분이에요. แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ยอมรับฟังครับ 하나님이 천지를 창조하시고 나셔서 마지막 하신 것이 안식하신 ห 거예요. ลังจากที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้ว วันสุดท้ายพระองค์ทรงหยุดพัก 전능하신 하나님은 안식이 필요 없으신 พระเจ้า 분이에요. ผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ไม่จำเป็นการหยุดพัก
근데 그 전능하신 하나님이 안식하신 이유가 뭐냐? แต่เหตุผลที่พระเจ้าทรงหยุดพักเพราะอะไร 우리 인간이 연약하기 때문에 안식할 수 있도록 하시기 위해서 하나님이 먼저 안식하신 เพราะพระองค์ทรง 거예요. รู้ว่ามนุษย์หรือสิ่งทรงสร้างนั้นอ่อนแอพระองค์จึงหยุดพักเพื่อให้เรานั้นได้รับการพักผ่อน 하나님은 어떤 분이냐? 듣는 พระ 분이에요. เจ้านั้นเป็นพระเจ้าแบบไหนเป็นพระเจ้าผู้ทรงรับฟังครับ 듣지 않아도 다 아시는데 ถึงจะไม่ฟังพระองค์ก็ทรงรู้ 우리로 하여금 듣는 삶을 살도록 하시기 위해서 하나님이 들어주신 แต่ 거예요. ทำไมจึงมีเหตุผลว่าพระองค์จึงรับฟัง ก็เพื่อให้เราสามารถรับฟังได้เช่นเดียวกัน 그래서 우리는 마음껏 하나님 앞에 우리의 생각과 마음을 말로 하나님 앞에 표현할 수 있는 그게 เพราะ 기도입니다. ฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่เราจึงสามารถที่จะแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างของเราต่อหน้าพระเจ้าด้วยการพูดของเรานั่นแหละครับคือการอธิษฐาน 그래서 우리는 하나님이 듣는 분이라는 사실을 알아야 เพราะ 되고요. ฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องรู้ครับว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่รับฟัง 우리는 하나님을 믿는데 어떤 และเรา 하나님입니까? ก็ต้องเชื่อพระเจ้าครับ แต่เชื่อพระเจ้าแบบไหน 우리를 보고 기뻐하시는 분이에요. เป็นผู้ที่มองเห็นเราและทรงปิติยินดี 우리 인간을 창조하시고 난 후에 그 하나님은 뭐라고 หลัง 말씀하셨느냐? จากที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์และพระองค์ทรงตรัสว่าอะไรครับ 심히 기뻐하였더라 그랬어요. ดียิ่งนัก 하나님 보시기에 심히 기뻐했던 우리 인간이요. 어떠한 상황, 어떤 환경 가운데서도 하나님을 바라볼 때 하나님은 기뻐하시는 분이에요. งั้นเราที่พระเจ้าทรงมองว่าดียิ่งนักนั้น พระเจ้าจะทรงเห็นเราและปิติยินดีตอนไหน ในตอนที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามเรามองไปที่พระเจ้า เมื่อพระเจ้ามองดูเราที่เป็นแบบนั้นแล้ว พระองค์จะทรงปิติยินดีเช่นกัน 우리가 연약해서 실수하고 죄를 지었을 때 우리가 어떻게 할 때 하나님이 기뻐하시느냐? ในตอนที่เราล้มเหลวตอนที่เราผิดพลาด เราต้องทำยังไงเพื่อให้พระเจ้าทรงพอพระทัย 하나님을 피해 도망가는 것이 아니라 하나님을 앞에 나오고 하나님을 바라볼 때 하나님은 그 사람을 보고 기뻐하시는 ไม่ 거예요. ใช่หลบหนีหรือซ่อนครับ แต่ไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้ากลับมาหาพระเจ้า นั่นแหละครับคือสิ่งที่พระเจ้าทรงมองเห็นแล้วปิติยินดี 그래서 우리 인간이 피조물이고 하나님은 창조주인 นั่น 겁니다. เป็นเหตุผลที่เราเป็นสิ่งทรงสร้างและพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างครับ 하나님은 어떤 분이냐? พระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบไหน 하나님은 우리와 함께 하기를 원하시는 พระเจ้า 분이에요. ทรงเป็นผู้ที่ต้องการจะอยู่ร่วมกับเรา 그래서 하나님은 늘 우리와 언제 어디서든 함께 하시는 นั่น 거예요. เป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราไม่ว่าที่ไหนหรือตอนไหนก็ตาม 하나님은 늘 언제 어디서나 우리와 함께 하시는데 พระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราทุกที่ทุกเวลา 문제는 실제 우리는 แต่ 어떻습니까? ปัญหาคือความเป็นจริงของเราเป็นยังไงครับ 내가 필요할 때만 하나님과 함께 하려고 เรา 하잖아요. ต้องการที่จะอยู่ร่วมกับพระเจ้าในตอนที่เรารู้สึกว่าจำเป็นพระเจ้าเท่านั้น 그게 우리의 한계인 นั่น 겁니다. คือลิมิตของเราครับ 하나님은 우리의 상황 환경과 상관없이 늘 함께 하시고 ไม่เกี่ยวข้องกับสภาพการและสภาพแวดล้อมพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราเสมอ 우리를 보고 계시는데 ทรงมองดูเราเสมอ 우리는 แต่สำหรับเรา 우리가 필요할 때만 함께 하기를 원하는 เรา 거예요. ต้องการที่จะอยู่ร่วมกับพระเจ้าในตอนที่เราจำเป็นเท่านั้น 여러분 우리가 하나님이 안 보인다고 해서 하나님이 우리와 함께 하지 않으십니까? ทุกท่านครับเรามองไม่เห็นพระเจ้าและมันหมายความว่าพระเจ้าไม่ทรงอยู่ร่วมกับเราเหรอครับ 하나님은 늘 우리와 함께 하시는 พ 거예요. ระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราเสมอ 여러분 해가 햇빛을 안 비춰준다고 해서 해가 없는 겁니까? ทุกท่านครับดวงอาทิตย์ไม่ส่องแสง หมายความว่าดวงอาทิตย์ไม่มีตัวตนไหมครับ 해는 해를 비치든 해를 비치지 않든 늘 우리와 함께 하고 สำ 있어요. หรับดวงอาทิตย์แล้วถึงแม้ว่าจะส่องแสงหรือไม่ส่องแสงดวงอาทิตย์ก็อยู่ร่วมกับเราเสมอ 해가 24시간 해를 비춰준다면 우리가 언제 잠을 잘 ลอง 겁니까? คิดดูครับว่าถ้ามันส่องแสงตลอด 24 ชั่วโมง เราจะเอาเวลาไหนไปนอนครับ 해는 해를 비치든 안 비치든 늘 우리와 함께 하시는 거예요. สำหรับดวงอาทิตย์ไม่ว่าจะมีการส่องแสงหรือไม่ส่องแสงก็ตาม มันก็ยังคงมีตัวตนของมันอยู่ 저와 여러분들이 문제 사건 가운데 있을 때 하나님의 사랑을 느끼지 못할 때가 있을 수 있어요. งั้นเราก็เช่นเดียวกันครับ ในตอนที่เราอยู่ต่อหน้าปัญหาและเหตุการณ์ บางครั้งเราอาจจะไม่รู้สึกถึงความรักที่มาจากพระเจ้า 문제 사건 앞에서 하나님 내가 이렇게 힘든데 왜 하나님은 날 사랑하지 않습니까? ต่อหน้าปัญหาและเหตุการณ์ เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราถึงยากลำบากแบบนี้แต่ทำไมพระเจ้าไม่รักเรา 우리가 사랑이 없다고 느낄 수 เรา 있지만은요. อาจจะรู้สึกแบบนั้นได้ครับ 하나님은 늘 우리를 사랑하고 계셔요. แต่พระเจ้าทรงรักเราเสมอ 하나님은 우리가 사건 가운데 있을 때 하나님은 침묵하고 계시는 것 같지만요. ในต่อหน้าปัญหา เราอาจจะดูเหมือนว่าพระเจ้าทรงเงียบใส่เรา 하나님은 우리를 기다리면서 함께 하시는 거예요. แต่พระเจ้าทรงรอคอยเราและอยู่ร่วมกับเราเสมอ
그 사실을 우리가 믿는 겁니다. และเราเชื่อในความเป็นจริงนี้ครับ 저 어떤 사람이 가장 강한 เพ 사람이냐? ราะฉะนั้นใครคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด 믿는 사람이 강한 ผู้ 거예요. ที่เชื่อครับคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด 여러분 우리가 지난주에 위로에 대해서 말씀 สัป 나눴잖아요. ดาห์ที่ผ่านมาเราได้พูดถึงการปลอบโยนถูกไหมครับ 여러분 위로 중에 가장 큰 위로가 뭐냐? ทุกท่านครับการปลอบโยนเหนือการปลอบโยนหรือการปลอบโยนที่ยอดเยี่ยมที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ 하나님이 우리에게 믿음을 주신 거예요. 우리가 그 하나님을 믿는 คือ 거예요. การที่พระเจ้าทรงประทานความเชื่อให้กับเราและเราเชื่อในพระเจ้านั้น 그래서 저와 여러분들이요. เพราะฉะนั้นสำหรับเราครับทุกท่าน 오늘 말씀을 통해서 โดยผ่านพระวจนะในวันนี้ 하나님께서 우리를 강하게 만드셨다는 사실이 믿어져야 ขอให้ 됩니다. เราเชื่อได้ครับว่าพระเจ้าทรงทำให้เราแข็งแกร่ง 우리가 강해진 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าเราแข็งแกร่งเอง 약한 우리를 불러서 강하게 만드신 แต่พระ 거예요. เจ้าทรงเรียกเราที่อ่อนแอให้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง 그래서 첫째로 말씀을 เพ 드리면요. ราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งใหญ่ครับ 아까 말씀드린 것처럼 하박국의 이름의 뜻은 껴안는 자, 안아주는 เหมือน 자입니다. กับที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าความหมายชื่อของฮาบากุกนั้นคือผู้ที่โอบกอด 동시에 씨름하다라는 뜻도 และ 있어요. ในเวลาเดียวกันมีความหมายของการปั้มสู้ด้วยครับ 언제 우리가 안아줍니까? เราจะโอบกอดตอนไหนครับ 우리가 다른 사람과의 관계 속에 기쁠 때, 슬플 때 우리는 ใน 안아주잖아요. ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เราก็โอบกอดเขาในตอนที่เรามีความสุขหรือเราเวลาที่เราโศกเศร้า 운동선수들도 หรือแม้กระทั่งนักกีฬา 경기를 마치고 나서 หลังจากที่จบการแข่งขันนั้นไปแล้ว 비록 졌지만 ถึงแม้ว่าเขาจะแพ้ 자기를 이긴 사람을 갖다가 เขา 축하해주면서 ก็ไป 껴안고 ยินดีกอดให้กับคนที่ชนะเขา 이긴 사람은 자기만 기쁜 것이 아니라 진 사람을 위로해 주느라고 껴안고 แล้วคนที่ชนะก็เช่นเดียวกันครับเขาไม่ได้สนุกสนานหรือยินดีอยู่คนเดียว แต่เขาไปโอบกอดปลอบคนที่แพ้ด้วย 서로를 축하하고 위로할 때 우리가 서로 안아주는 เพราะฉะ 거예요. นั้นเราจะกอดให้กันตอนไหนครับในตอนที่ปลอบโยนเขาและให้กำลังหรือรับกำลังใจ 우리가 언제 씨름합니까? แล้วเราจะปั้มสู้ตอนไหนครับ 문제와 사건이 생기면 그 문제와 사건을 껴안고 ต่อหน้า 씨름하잖아요. ปัญหาเราก็จะปั้มสู้กับปัญหานั้น 문제가 왔으면 당연히 씨름하는 건 ถ้า 당연하지요. ปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราปั้มสู้กับปัญหามันเป็นเรื่องที่แน่นอน 근데 중요한 건 뭐냐? แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออะไร 문제 사건이 생겼다고 그 문제만 붙잡고 씨름하면 그거는 일반 믿지 않는 사람들의 삶이지요. ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราปั้มสู้กับปัญหานั้น เพื่อที่จะหาทางแก้ไข นั่นมันก็เป็นแค่ระดับของผู้ไม่เชื่อ 저와 여러분들은 그 문제 사건을 껴안고 씨름하면서 문제 쪽으로 가는 것이 아니라 답으로 방향을 향하는 สำหรับ 거예요. เราก็เช่นเดียวกันครับเมื่อมีปัญหาเราก็จะปั้มสู้กับปัญหา แต่ทิศทางของเราต้องไปสู่คำตอบครับ 그래서 껴안는다는 건 뭡니까? เพราะฉะนั้นโอบกอดเนี่ยมันหมายความว่าอะไร 안아주는 자가 있고 안기는 자가 있는 หมายความว่า 거예요. มีผู้ที่โอบกอดและผู้ที่รับการโอบกอด 우리가 문제 사건 가운데 생길 때 ในตอนที่เราอยู่ท่ามกลางปัญหาและเหตุการณ์ 어떠한 상황 가운데 ในสภาพการบางอย่าง 우리는 감사하게도 우리를 안아줄 분이 계신 거예요. เรื่องที่น่าขอบพระคุณคือมีคนที่จะโอบกอดเราอยู่ครับ 그래서 우리가 하나님께 안기는 겁니다. และเราก็ถูกพระเจ้ากอดครับ 하나님은 우리를 안아주시는 และพระ 거예요. เจ้าทรงโอบกอดเรา 우리가 하나님께 안겨서 เราถูกพระเจ้าโอบกอด 그 나를 안아주시는 그 하나님이 힘으로부터 힘을 받을 때 และเมื่อรับกำลังที่มาจากพระเจ้าที่โอบกอดเราจริง 우리는요 또 다른 사람을 안아줄 수 ๆ ใน 있는 ตอน 거예요. นั้นเองครับที่เราสามารถที่จะโอบกอดคนอื่นได้ 그래서 우리의 삶은 어떤 삶이냐? เพราะฉะนั้นชีวิตของเรานั้นจึงเป็นชีวิตแบบไหน 하나님 앞에 안기면서 힘을 얻고 ได้รับกำลังจากการที่ถูกพระเจ้ากอด 그 힘으로 다른 사람을 안아주면서 และเอากำลังนั้นไปโอบกอดคนอื่นต่อไป 이 땅에 필요한 존재로 사는 และ 거예요. ใช้ชีวิตอยู่บนแผ่นดินนี้ โดยเป็นตัวตนที่จำเป็น 그 하박국에 관한 내용이 하박국서입니다. นี่คือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระธรรมฮาบากุกครับ 하박국서는요 간단하게 이해할 수 있어요. เล่มพระธรรมฮาบากุกเนี่ยครับเราสามารถเข้าใจได้แบบง่าย 하나님께 대한 하박국의 질문입니다. ๆ เป็นคำถามของฮาบากุกที่มีต่อพระเจ้าครับ 어떤 질문이냐? คำถามแบบไหน 간단하게 세 가지예요. คำถามง่ายๆ3อย่างครับ 왜 하나님의 백성이 고난을 당하느냐 ทำ 이거. ไมประชากรของพระเจ้าต้องได้รับความทนทุกข์ 왜 하나님 기도하는데 그 기도에 응답하지 않으시고 침묵하시느냐 이거예요. ข้าพระองค์อธิษฐานแต่ทำไมพระเจ้าจึงไม่ตอบแต่กลับเงียบ 왜
왜 하나님이 선택한 이스라엘 사람들보다 하나님이 선택하지 않은 악인 이방인이 더 잘 되느냐 이거예요. มากกว่าประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกแต่ทำไมเราประชากรแห่งความอธรรมเหล่านั้นที่เป็นคนต่างชาติถึงใช้ชีวิตได้ดีกว่าประชากรที่พระเจ้าทรงเลือก 근데 그 하박국이 그런 질문을 한 배경이 있어요. แต่ว่ามันมีภูมิหลังครับที่ฮาบากุกตั้งคำถามแบบนี้กับพระเจ้า 하나님께서 선지자 하박국에게 먼저 보여주신 것이 พระ 있어요. เจ้ามีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้กับฮาบากุกได้เห็นก่อน 그것이 뭐냐? นั่นคืออะไร 유다와 이스라엘 사람들이 지은 죄에 대해서 보여준 거예요. พระเจ้าทรงเปิดเผยให้เห็นถึงความบาปของยูดาห์และอิสราเอลครับ 스스로 본 것과 하나님이 보여주신 거는 차이가 있겠죠. สิ่งที่เขาเห็นเองกับสิ่งที่พระเจ้าเปิดให้เขาเห็นมันคงจะแตกต่างกัน 우리 일반 사람들은 죄 짓고 부패하고 우상 숭배하는 거에 대해서 그걸 별로 못 느끼지요. สำหรับคนทั่วไปอย่างเราจะไม่ค่อยรู้สึกถึงความเสื่อมความเน่าเฟะและการนมัสการรูปเคารพ 근데 하나님께서 하박국을 통해서 แต่ว่าพระเจ้านะครับทรงใช้ฮาบากุก 이스라엘의 죄와 유대의 죄가 얼마나 큰지를 보여주신 ให้ 거예요. เขาเห็นจริงๆครับว่าบาปที่อิสราเอลและยูดาห์ได้ทำลงไปนั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน 그 죄를 보여주시고 그 다음에 한 것이 뭐냐? 그 죄에 대해서 심판을 하신다고 경고하신 พระ 거예요. เจ้าทรงเปิดเผยให้เห็นถึงความบาปนั้นนะครับและหลังจากนั้นพระเจ้าทรงเตือนว่าพระเจ้าจะทรงพิพากษาพวกเขา 중요한 건 그 심판을 สิ่งที่สำคัญคือในการพิพากษานั้น 당시에 최고의 악한 나라의 상징이었던 아수르와 바벨론, 갈대아 사람들을 통해서 이스라엘 사람들을 힘들게 하시기 พระเจ้า 때문에 จะทรงพิพากษาโดยใช้คนเคลเดียหรือก็คือคนอัสซีเรียและบาบิโลนที่ขึ้นชื่อว่าชั่วร้ายที่สุดในยุคสมัยนั้นในการทำให้อิสราเอลได้รับการพิพากษา 지금까지 우리가 봐왔던 선지자들의 내용과 거의 เป็นเนื้อ 비슷합니다. หาที่คล้ายๆกันกับเหล่าบรรดาเล่มผู้เผยพระวจนะที่ผ่านๆมาถูกไหมครับ 이방인들을 통해서 ว่าใช้คนต่างชาติ 유대인들과 이스라엘 사람들을 깨닫게 하기 위한 거예요. เพื่อให้คนอิสราเอลตระหนัก 그 이방인들이 어떤 이방인이냐? 아주 악한 이방인이에요. แล้วคนต่างชาติที่ชั่วร้ายที่สุดด้วย 근데 그 악한 이방 못지않게 유대인과 이스라엘의 죄가 크다 이거예요. มันเป็นการบ่งบอกว่าบาปที่อิสราเอลทำนั้นชั่วร้ายมากกว่าพวกเขา 근데 이 하박국 선지자가 다른 선지자와 조금 다른 게 뭐냐? แต่ว่ามีหนึ่งสิ่งครับที่ผู้เผยพระวจนะฮาบากุกเนี่ยแตกต่างจากผู้เผยพระวจนะอื่น 중요한 건 질문만 하고 끝난 것이 ๆสิ่ง 아니라 ที่สำคัญคือเขาไม่ได้แค่ตั้งคำถามและจบไป 하박국 2장 1절에 보니까 แต่ถ้าเราดูในฮาบากุกบทที่2ข้อ1นะครับ 질문을 하고 나서 หลังจากที่เขาตั้งคำถามกับพระเจ้า 하나님의 답을 기다린 거예요. เขากลับยืนเฝ้ารอคอย 그 하나님을 바라본 거예요. และเฝ้าดูพระเจ้า 그 하나님의 답을 지켜본 거예요. และรอคอยเฝ้ารอเพื่อดูว่าพระองค์จะตัดอะไรกับเขา 여러분 우리가 하나님 앞에 올바른 질문을 할 수 있다? ทุกท่านครับการที่เราสามารถที่จะถามต่อหน้าพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง 하나님의 관심 있는 거고 하나님을 믿는다는 นั่น 거예요. เป็นการบ่งบอกว่าเรามีความสนใจกับพระเจ้าและเราเชื่อพระเจ้าเราเลยถามได้ 그래서 여러분들도 개인이요 하나님 앞에 질문이 있어야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นเราแต่ละคนส่วนตัวจึงต้องมีคำถามต่อหน้าพระเจ้าเช่นเดียวกัน 그 질문이 곧 여러분들의 하나님에 대한 믿음이요 하나님에 대한 เพราะ 관심입니다. คำถามนั้นเป็นการบ่งบอกถึงความเชื่อของเราที่มีต่อพระเจ้า และเป็นความสนใจของเราที่มีต่อพระเจ้าเช่นกัน 여러분들 이 세상 살면서 답답한 것이 없으세요? ทุกท่านครับเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรอึดอัดใจเลยเหรอครับ 이 세상 살면서 안타깝고 혼돈스럽지 않으세요? เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เราไม่รู้สึกสับสนเลยแม้แต่นิดเดียวเหรอครับ 때로는 나 자신을 보고 ในบางครั้งเรามองดูตัวเราเอง 때로는 이 세상을 ใน 보면서 บางครั้งเรามองดูโลกใบนี้ 정말 하나님 앞에 질문이 없으세요? เราไม่มีคำถามที่จะถามพระเจ้าเลยแม้แต่ข้อเดียวเหรอครับ 없다면 여러분들은 하나님에 대한 관심이 없는 거예요, 믿음이 없는 ถ้า 겁니다. ไม่มีแสดงว่าเราไม่สนใจพระเจ้าและไม่มีความเชื่อที่มีต่อพระเจ้า 하박국 선지자처럼 เหมือนกับผู้เผยพระวจนะฮาบากุก 우리 이 땅에 살면서 반드시 เราใช้ชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ 질문이 있어야 เรา 돼요. มีคำถามแน่นอนครับ 그게 하나님에 대한 믿음이요 เพราะนั่นคือ 관심입니다. ความเชื่อและความสนใจที่มีต่อพระเจ้า 그때 하나님께서 แล้วในตอนนั้นครับ 그 하박국의 질문에 답을 하신 거예요. พระเจ้าทรงตอบในคำถามของฮาบากุก 그래서 하박국의 내용은 하박국의 질문이요 하나님의 답이에요. เพราะฉะนั้นเล่มพระธรรมฮาบากุกนี้นะครับคือคำถามของฮาบากุกและเป็นคำตอบของพระเจ้า 그 하박국의 질문에 대한 하나님의 답은 뭐냐? แล้วคำตอบของพระเจ้าที่มีต่อคำถามของฮาบากุกนั้นคืออะไร
내가 너를 통하여 너의 민족을 통하여 역사를 쓰시겠다는 พระ 거예요. เจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทรงเขียนประวัติศาสตร์ใหม่โดยผ่านเจ้าโดยผ่านชนชาติของเจ้า 어떤 역사냐? 구원의 และเป็น 역사예요. ประวัติศาสตร์แบบไหนเป็นประวัติศาสตร์แห่งความรอด 하나님은 지금도 구원의 역사를 이루어 가시고 쓰고 계시고 이루어 가시는 นั่นหมายความ 거예요. ว่าตอนจนถึงตอนนี้พระเจ้ายังคงทำการงานแห่งความรอด และเขียนประวัติศาสตร์เพื่อนำผู้คนไปสู่ความรอดเช่นกัน 하나님이 우리 장로님을 구원하신 이유가 뭐냐? เหตุผลที่พระเจ้าทรงให้ความรอดแก่ผู้ปกครองคืออะไร 이 장로님을 통해서 더 구원의 역사를 더 써 가시겠다는 ว่าโดย 거예요. ผ่านผู้ปกครองท่านนี้ พระเจ้าจะทรงเขียนประวัติศาสตร์แห่งความรอดให้มันยาวยิ่งขึ้น 그 구원이 하나님의 절대 주권 아래 있다는 และความ 거예요. รอดนั้นอยู่ในสิทธิอำนาจโดยเด็ดขาดของพระเจ้า 그 하나님의 절대 주권이 하나님의 계획이라는 และสิทธิ 거예요. อำนาจโดยเด็ดขาดของพระเจ้านั่นแหละครับคือแผนการของพระเจ้า 그 계획이 하나님의 시간표 속에 있다는 และแผนการขอ 거예요. งพระเจ้านั้นอยู่ในตารางเวลาของพระเจ้า 그것이 하나님이 하박국에게 주신 답이요 저와 여러분들에게 주신 นั่น 답이에요. คือคำตอบที่พระเจ้าทรงมอบให้กับฮาบากุกและนั่นคือคำตอบที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เรา 지금 저와 여러분들은 하나님이 써 내려가시는 역사 속에 들어와 있는 ตอนนี้ 거예요. เราอยู่ในประวัติศาสตร์ที่พระเจ้าทรงกำลังเขียนอยู่ 우리는 모르지만 เราไม่รู้หรอกครับ 하나님은 우리 모르게 기록하고 แต่ 계시는 พระเจ้าทรง 거예요. บันทึกไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว 그래서 우리가 인생 เพ 살면서 ราะฉะนั้นในชีวิตที่เราใช้ชีวิตอยู่นี้ 올바른 질문과 올바른 답이 반드시 중요한 เรา 거예요. จึงจำเป็นที่จะต้องมีคำถามที่ถูกต้องและคำตอบที่ถูกต้องครับ 저와 여러분들이 살면서 하나님 앞에 질문 안 합니까? เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วเราไม่ถามพระเจ้าหรอครับ 하잖아요. เราถาม 문제는 뭐냐? ปัญหาคืออะไร 하박국은 질문하고 기다리고 바라보며 지켜봤는데 ฮาบากุกเนี่ยทำการตั้งคำถามยืนเฝ้าดูยืนรอคอยแล้วเฝ้ารอในสิ่งที่พระเจ้าจะตรัด 대부분의 우리는 แต่เราส่วนใหญ่ 질문만 했지 เราแค่ถาม 바라보고 ไม่ได้เฝ้ามอง 기다리고 지켜보지 ไม่ได้รอ 않는다는 คอยและยื 사실이에요. นรอว่าพระเจ้าจะตรัดอะไรกับเราไม่เคยครับ 그래서 우리가 하나님 앞에서의 삶은요 นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าต่อชีวิตของเราที่ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 반드시 물음표가 있어야 ต้องมี 돼요. เครื่องหมายคำถามเสมอครับ 그 물음표 속에 แล้วในเครื่องหมายคำถามนั้น 우리가 기다림이 있어야 มัน 돼요. ต้องมีการรอคอยครับ 그럼 하나님이 우리가 들을 만하다고 할 때 แล้วในตอนที่พระเจ้าเห็นว่าเราพร้อมที่จะฟังแล้ว 그때 하나님은 우리에게 침묵하셨다가 ในตอนนั้นแหละ 말씀하시는 ครับที่ 거예요. พระเจ้าจะเงียบมาโดยตลอดและให้พระวจนะกับเรา 우리가 느끼고 깨달을 수 있을 만할 때 하나님은 말씀하시는 พระเจ้า 거예요. จะทรงตรัสกับเราในตอนที่เราสามารถรู้สึกและตระหนักได้จริง 그래서 우리의 그 주어진 그 사건과 환경이 끝나고 또 새롭게 시작하는 ๆ และ 거예요. เมื่อเหตุการณ์เหล่านั้นมันจบลงไปเราถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้ในอีกเหตุการณ์ใหม่ 그래서 하박국서는 뭐냐? เพราะฉะนั้นพระธรรมฮาบากุกนี้คืออะไร 하박국의 질문이요 하나님의 답이요 เป็นคำถามของฮาบากุกและเป็นคำตอบของพระเจ้า 하나님의 답을 들은 하박국이 기도한 내용으로 하박국은 끝나는 และ 거예요. จบลงด้วยคำอธิษฐานของฮาบากุกที่ได้รับคำตอบที่มาจากพระเจ้า 그래서 하박국의 하나님은 어떤 เพ 하나님이었냐? ราะฉะนั้นพระเจ้าของฮาบากุกนั้นเป็นพระเจ้าแบบไหนครับ 여호와 나의 하나님이라고 하박국은 고백을 했어요. ฮาบากุกนั้นได้สารภาพว่าพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ 여호와 나의 하나님이 뭡니까? พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์นั้นคืออะไรครับ 여호와가 언약의 하나님이 되는 นั่นหมายความ 거예요. ว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งพันธสัญญา 그 여호와가 언약 대신 그리스도를 보내셨다는 และพระยาเว 거예요. ห์นั้นทรงประทานพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด 그 아직 오시지도 않은 그 그리스도를 하박국은 하나님의 은혜 가운데 미리 본 ฮาบา 거예요. กุกนั้นได้มองเห็นถึงพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพันธสัญญาล่วงหน้า 어떻게 안 오신 그리스도를 볼 수 ทำ 있느냐? ไมเขาถึงมองเห็นถึงพระคริสต์ผู้ทรงยังไม่เสด็จมาด้วยซ้ำ 하나님이 여호와 하나님 곧 언약의 하나님이 믿어질 때 ในตอนที่เขาเชื่อได้จริงๆครับว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งพระยาเวห์ซึ่งเป็นพระเจ้าแห่งพันธสัญญา 그리고 거듭되는 되풀이되는 다시 고백되는 하박국의 하나님은 어떤 하나님이냐? แล้วคำสารภาพต่อมาที่เขาพูดออกมาคืออะไรครับ 거룩하신 พระเจ้า 하나님이에요. ผู้ทรงบริสุทธิ์ครับ 곧 다른 신들과 구별된 นั่นหมาย 하나님이에요. ความว่าเป็นพระเจ้าผู้ทรงแตกต่างจากเทพอื่น 구별된 하나님이 구별된 그리스도를 보내사 우리를 구별시키셨다는 พระเจ้า 거예요. ที่แตกต่างทรงประทานพระคริสต์ผู้แตกต่างเพื่อให้เราเป็นผู้ที่แตกต่าง 하나님이 그렇게 하셨다는데 우리가 พระเจ้า 믿어야지요. บอกว่าพระเจ้าทำแบบนี้ไปแล้วงั้นเราก็ต้องเชื่อสิครับ
하나님이 그렇게 하셨다는데 우리가 안 믿는다? พระเจ้าตรัสแล้วว่าพระเจ้าทรงทำแบบนี้ไปแล้วแต่เรากลับไม่เชื่อ 그게 죄 중에 นั่นแหละครับ 죄입니다. คือบาปในบาป 그러면서 하나님은요, 만세 전부터 계신 분이라는 และ 거예요. พระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงดำรงมาตั้งแต่นิรันดร์ครับ 그 하나님은 어떤 분이냐? พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าแบบไหน 성부, 성자, 성령 เป็น 하나님이세요. พระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 처음부터 창조주였고, ตั้งแต่แรกพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง 처음부터 구원자로 ตั้ง 계셨고, แต่แรกพระองค์ทรงอยู่เป็นพระผู้ช่วยให้รอด 처음부터 심판자로 계신 ตั้งแต่แรกพ 분이에요. ระองค์ทรงอยู่เป็นผู้พิพากษา 여러분, 성부 하나님은 성부, 성자, 성령 하나님은 함께 ทุก 계셨어요. ท่านครับพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงอยู่ร่วมกันตั้งแต่แรก 근데 성부 하나님은 구원을 แต่ 계획하셨어요. พระบิดานั้นทรงวางแผนแห่งความรอด 성자 하나님은 구원을 และ 성취하셨어요. พระบุตรนั้นทรงทำให้ความรอดนั้นสำเร็จ 근데 성령 하나님은 뭘 하셨느냐? แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์เลยครับ 성부, 성자, 성령 하나님이 성부, 성자 하나님이 하신 일을 보증하신 거예요. พระองค์ทรงรับรองในสิ่งที่พระบิดาและพระบุตรนั้นทรงทำ 여러분, 우리가 성부 하나님을 안 믿는 건 죄가 ทุกท่าน 아니에요. ครับการที่เราไม่เชื่อพระบิดาเนี่ยไม่ใช่บาปนะครับ 우리가 성부 하나님을 알 수 없기 때문에 เพราะว่าเรารู้จักพระบิดาเองไม่ได้ 세 분이면서 한 분, 한 분이면서 세 분인 분을 우리가 어떻게 ผู้ 믿습니까? ที่เป็นสามแต่เป็นหนึ่งและเป็นหนึ่งแต่เป็นสามเราจะเชื่อยังไงครับ 절대 우리 수준으로 믿을 수 ด้ว 없어요. ยระดับของเราเราไม่มีทางเชื่อได้ 우리가 성자 하나님을 믿는 거 การที่เราเชื่อพระบุตร 기적이요 은혜예요. เป็นพระคุณแล้วก็เป็นการอัศจรรย์ครับ 불신자들이 안 믿는 거 การที่ผู้ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อ 하나님은 พระ 이해하신다니까요. เจ้าเข้าใจได้ครับ 인간 수준으로는 절대 เพราะว่าด้วยระดับของมนุษย์ 100% 하나님이면서 100% 인간인 성자 하나님을 믿을 수가 없어요. ไม่สามารถเชื่อพระเจ้าพระบุตรผู้ทรงเป็นพระเจ้า 100% และมนุษย์ 100% เองได้ 언제 그 성부 하나님, 성자 하나님이 믿어지느냐? แล้วจะเชื่อพระบิดาและพระบุตรได้ตอนไหน 하나님의 영이요 그리스도의 영인 성령이 임해야 그 성부 하나님, 성자 하나님을 이해할 수 있는 거예요. ต้องโดยผ่านการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณของพระบิดาและพระบุตรเท่านั้น ถึงจะสามารถเชื่อในพระบิดาและพระบุตรได้ 그래서 하나님 보시기엔 가장 큰 죄가 뭐냐? เพราะฉะนั้นในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยบาปที่ใหญ่ที่สุดคืออะไร 성부, 성자 하나님을 알게 하도록 성령이 역사하시는데 그 성령의 역사를 방해하는 죄가 가장 큰 죄예요. บาปของการขัดขวางการงานขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำการงานเพื่อให้เชื่อในพระบิดาและพระบุตรได้ แต่กลับขัดขวางในการงานของพระองค์นั้นนั่นแหละครับคือบาปที่ใหญ่ที่สุด 내 육신에 나도 나지만 진짜 나는 เพราะว่า 누굽니까? แม้กระทั่งเราที่มีเนื้อหนังก็เป็นตัวเราแต่เราที่แท้จริงคือใคร 우리 장로님 보이는 그 육신이 장로님이지만 진짜 장로님은 แน่นอน 누굽니까? ว่าผู้ปกครองที่ตามองเห็นนี้ก็เป็นผู้ปกครองแต่ผู้ปกครองจริงๆคือใคร 내 안에 있는 영이 나고 จิตวิญญาณที่อยู่ในเราคือตัวเรา 장로님 안에 있는 영이 จิตวิญญาณ 장로님이에요. ที่อยู่ในตัวผู้ปกครองนั่นแหละครับคือตัวผู้ปกครองเอง 마찬가지로 우리가 진짜 하나님을 안다, 진짜 예수님을 안다. เช่นเดียวกันครับว่าการที่เราบอกว่าเรารู้จักพระเจ้าจริงๆ รู้จักพระเยซูคริสต์จริง 그 하나님과 예수의 영인 성령을 통해서만 알 수 ๆ 있는 นั่นหมายความว่าเรา 거예요. จะรู้จักได้โดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น 그래서 주의 성령이 아니고는 เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่โดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า 예수를 주라 시인할 수 ไม่ 없다 มีใครสา 그랬어요. มารถสารภาพได้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 그 성령 하나님을 통해서 우리가 성부 성자 하나님을 아는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นเรารู้จักพระบิดาพระบุตรได้โดยผ่านการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그 하나님은 만세 전부터 계신 창조주요 구원자요 และ 심판자라니까요. พระเจ้าผู้นั้นทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงดำรงมาแต่นิรันดร์พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง พระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาและเป็นพระผู้ช่วยให้รอด 그때 하박국은 뭐라고 또 고백을 แล้ว 하느냐? ในตอนนั้นฮาบากุกสารภาพว่าอะไรต่อครับ 주의 백성을 구원하시려고 เพื่อที่จะให้ประชากรของพระองค์นั้นได้รับความรอด 기름 부음 받은 자를 먼저 보내신 พระอง 분이에요. ค์จึงให้ความรอดแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ให้รอด 다시 말하면 저와 여러분들의 구원은 기름 부음 받은 자 그리스도를 아니고는 구원받을 수 없다는 นั่นหมายความว่า 거예요. ความรอดของเราที่ได้รับถ้าปราศจากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเจิมมันเป็นไปไม่ได้ 그러면서 성경은 뭐라고 แล้ว 얘기했느냐? ในเวลาเดียวกันพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ 하박국의 하나님이 어떤 하나님이냐? พระเจ้าของฮาบากุกนั้นเป็นพระเจ้าแบบไหน 악인의 집에 머리를 치셨다 그랬어요. เป็นพระองค์ทรงตรีหัวเจ้าของบ้านของคนอธรรมจนแหลกสิ้น 그 기초를 바닥까지 드러내신다 그랬어요. และพระองค์จะทรงทิ้งให้เปลือยเปล่าตั้งแต่ขาอ่อนจนถึงคอ 처음부터 하나님은요. นั่นหมายความตั้งแต่แรกนะครับ
사단의 머리를 깨트리신 พระเจ้า 분이에요. เป็นผู้ที่ทำลายหัวของซาตานให้แหลก 그래서 저와 여러분들이 이 땅에 살면서요. เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตบนแผ่นดินโลกนี้ของเรา 분명히 사단이 존재한다는 사실을 알고 믿으셔야 ขอ 돼요. ให้เราเชื่อและรู้จริงๆครับว่ามีตัวตนของซาตานอยู่ 그러나 그 사단은 ซาตานนั้น 하나님에 의해 하나님이 보내신 그리스도에 의해 그 머리가 깨졌다는 사실 또한 믿으셔야 돼요. และเราก็ต้องเชื่อด้วยเช่นเดียวกันครับว่า โดยผ่านพระนามของพระเยซูคริสต์หัวของงูนั้นแหลกลงไปแล้ว 그러니까 우리가 저지르는 모든 죄를 사단한테만 책임 전가하면 안 되는 เพราะฉะ 거예요. นั้นบาปที่เราทำไปทั้งหมดเราจะไปอ้างซาตานหมดก็ไม่ได้ 사단의 존재를 인정하되 เรายอมรับในตัวตนของซาตาน 사단의 능력을 인정하되 และยอมรับในอำนาจของมัน 모든 것을 사단한테만 전가하면 안 แต่ 된다는 จะไป 거예요. อ้างยกทุกอย่างให้มันก็ไม่ได้เหมือนกัน 그래서 결론적으로 말씀을 เพราะ 드리면요. ฉะนั้นในบทสรุปครับทุกท่าน 우리는 영원한 믿음의 고백이 필요한 거예요. เราจำเป็นต้องมีคำสารภาพแห่งความเชื่อที่เป็นนิรันดร์ครับ 그 영원한 믿음의 고백이 하박국에 기록이 돼 있어요. แล้วคำสารภาพที่เป็นนิรันดร์นี้ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมฮาบากุกครับ 그게 하박국 2장 4절에 있는 의인은 믿음으로 살리라예요. นั่นคือข้อพระวจนะในฮาบากุกบทที่2ข้อ4คนชอบธรรมจะมีชีวิตโดยความเชื่อ 이 땅에 누가 의인입니까? ใครคือคนชอบธรรมในโลกครับ 그리스도를 믿는 자가 ผู้ 의인이에요. ที่เชื่อพระเยซูคริสต์คือคนที่ชอบธรรมครับ 의인은 그래서 그리스도를 믿고 사는 นั่น 거예요. เป็นเหตุผลที่คนชอบธรรมจึงใช้ชีวิตโดยที่เชื่อพระคริสต์ 그 고백은 영원한 และ 거예요. คำสารภาพนั้นเป็นนิรันดร์ 이 하박국의 고백이 바울의 고백이 됐고 คำสารภาพของฮาบากุกถูกกลายเป็นคำสารภาพของเปาโล 그 바울의 고백이 루터의 고백이 됐고 และคำสารภาพของเปาโลนั้นกลายเป็นความสารภาพของมาร์ตินลูเทอร์ 오늘을 살아가는 저와 여러분들에게 และสำหรับเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ 우리의 고백이 된 거예요. สิ่งนี้กลายเป็นคำสารภาพของเรา 우리가 어떻게 의인이 될 수 있고 เราจะเป็นคนชอบธรรมได้ยังไงครับ 의인은 무엇으로 살아야 됩니까? แล้วคนชอบธรรมต้องใช้ชีวิตด้วยอะไรล่ะครับ 믿음으로 사는 거예요. ด้วยความเชื่อครับ 우리가 그 고백을 했다면 ถ้าเราสารภาพในสิ่งนี้แล้ว 그 고백 뒤에 나오는 실천과 우리의 선택이 있어야 돼요. มันต้องมีการเลือกและการปฏิบัติจริงหลังจากคำสารภาพของเรา 그게 하박국이 3장 16절에서 19절까지 기록한 내용입니다. นั่นคือเนื้อหาที่ฮาบากุกนั้นบันทึกไว้ตั้งแต่บทที่3ข้อ16เป็นต้นไป 그 첫 번째가 뭐냐? อย่างแรกคืออะไรครับ 비록 แม้ว่า 무엇이 없을지라도 จะไม่มีสิ่งใด 이게 7가지예요. มีทั้งหมด7อย่างเลยนะครับ 무화과 나무에 แม้ต้นมะเดื่อ 무화과 나무가 무성하지 ไม่ 못하며 มีดอกบาน 포도나무가 열매를 맺지 เขา 못하며 องุ่นไม่มีผล 감람나무에 소출이 ผล 없을지라도 มะกอกก็ขาดไป 이 세 나무는요 이스라엘의 상징적인 สาม 거예요. ต้นนี้เป็น3ต้นที่เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงอิสราเอลนะครับ 이스라엘의 상징을 통해서 우리가 소망을 얻는 게 นั่นหมายความ 아니라 ว่าเราไม่ได้รับความหวังโดยผ่านสัญลักษณ์ของอิสราเอล 이스라엘을 선택하신 하나님이 이스라엘의 소망이 돼야 되고 우리의 소망이 돼야 돼요. แต่พระเจ้าผู้ทรงเลือกอิสราเอลต่างหากที่ต้องเป็นความหวังของเรา 밭에 먹을 것이 없고 ทุ่งนามิได้ผลิตอาหาร 우리의 양이 없고 แม้ฝูงแพะแกะขาดไปจากคอก 외양간에 소가 없을지라도 และไม่มีฝูงวัวในโรง 이것이 없을지라도 ถึงสิ่งเหล่านี้จะไม่มีอะไรเลย 하나님께서 해를 만드셨고 พระเจ้าเป็นผู้สร้างดวงอาทิตย์ 하나님이 사랑이시고 พระเจ้าทรงเป็นความรัก 하나님은 침묵하시는 것 พระ 같지만 เจ้าอาจจะดูเหมือนพระเจ้าทรงเงียบใส่เรา 우리를 위해서 기다려 주시는 แต่ 거예요. พระองค์ทรงรอเรา 그런 것처럼 เช่นเดียวกัน 눈에 보이는 거는 비록 안 보일지라도 สิ่งที่ตามองเห็นถึงจะมองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว 하나님은 우리와 늘 함께 하시고 พระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราเสมอ 우리가 힘들 때 같이 힘들어 ใน 하시고 ตอนที่เราลำบากพระองค์ทรงลำบากอยู่กับเรา 우리가 무시받을 때 하나님께서 먼저 무시를 ในตอน 받으시고 ที่เราโดนดูถูกพระองค์ทรงยอมถูกเหยียดหยาม 우리의 소망이 되시는 거예요. และพระองค์ทรงกลายเป็นความหวังให้กับเรา 다니엘과 세 친구가 그랬지 ดา 않습니까? เนียลและเพื่อนทั้ง3เป็นแบบนี้จริงถูกไหมครับ 다자굴에 풀무불에 빠질 ใน 때 ตอนที่เขาเข้าไปในเตาหลอมในตอนที่เขาถูกจับเข้าไปในถ้ำสิงโต 내가 믿고 우리가 믿는 하나님이 우리를 구원하실 พระ 것이다. เจ้าที่เราเชื่อพระเจ้าที่พวกเราเชื่อจะให้ความรอดแก่เรา 그리 아니하실지라도 ถึงพระองค์จะไม่ทำแบบนั้นก็ตาม 그게 진정한 믿음의 นั่นแหละครับคือ 고백이지요. ความเชื่อจริง 믿음은
로 고백을 했는데 ถ้าสารภาพไปด้วยความเชื่อแล้ว 우리가 실천하지 않고 선택하지 않고 책임지지 เรา 않으면 ไม่ได้เลือกเราไม่ได้ประพฤติจริง และเราไม่ได้รับผิดชอบในคำสารภาพที่เราพูดออกไป 그 고백은 다시 해야 되는 거죠. คำสารภาพนั้นคือคำสารภาพที่เราต้องสารภาพใหม่ 그래서 우리에게는 날마다 새로운 고백이 필요한 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเราจึงจำเป็นคำสารภาพใหม่ในทุกวัน 그래서 하박국은 뭐라고 얘기하느냐? เพราะฉะนั้นฮาบากุกจึงพูดว่าอะไร 나는 여호와로 즐거워하고 เขาถึงบอกกันว่าถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะล่าเริงในพระยาเวห์ 그 하나님이 주신 구원으로 기뻐한다 그랬어요. และข้าพเจ้าจะเป็นปีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 언약의 하나님이요 구원자 대신 그리스도로 충분하다는 거예요. จะมีความสุขด้วยพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดของฉันก็คือพระคริสต์เพียงพอครับ 진정한 고백이 되어지고 แล้วเมื่อคำสารภาพนี้เกิดขึ้นจริง 연약하고 죄인이지만 우리의 삶이 그 안으로 들어갈 ๆ 때 ถึงจะอ่อนแอถึงจะเป็นคนบาปแต่เมื่อชีวิตของเราเข้าไปอยู่ในความจริงนี้ 하박국은 그렇게 끝납니다. ฮาบากุกจบลงแบบนี้ครับ 주 여호와는 나의 힘이니라. พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า 우리가 믿음의 고백을 통해서 โดยผ่านคำสารภาพในความเชื่อของเรา 하나님 앞으로 나아가니까 และเราไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 그 증거로 하나님은 หลักฐานนั้นครับ 믿는 자를 높여주시는 거예요. พระเจ้าทรงยกผู้เชื่อให้อยู่สูงขึ้น 그 높여주시는 증거가 และ 뭐냐? หลักฐานที่บ่งบอกว่าพระองค์ทรงยกเราสูงขึ้นคืออะไร 원래 우리는 다른 사람과 하나가 되지 เรา 못했는데 ไม่สามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับผู้อื่นได้ 우리로 하여금 다른 사람과 하나 되도록 만들어 주시는 แต่ 거예요. พระองค์ทรงสร้างให้เราและยกเราขึ้นให้เราสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับผู้อื่นได้ 어떻게 하는 것이 하나 되는 겁니까? แล้วการทำยังไงถึงจะเป็นการเป็นหนึ่งเดียวกันครับ 우리가 하나님 품에 안겼더니 เมื่อเราถูกพระเจ้ากอด 주인 되시는 하나님께서 พระเจ้าผู้ทรงเป็นนายของเราจริง 우리를 주인 삼아 주시는 거예요. ๆ ทรงอนุญาตให้เราเป็นนาย 그래서 우리의 삶이 주인이 되니까 และเพราะชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เป็นนายแล้ว 다른 사람을 안아줄 수 있는 힘이 생기는 เราจะมี 거예요. กำลังที่สามารถโอบกอดคนอื่นได้ 힘이 없는 자의 삶은 어떤 삶이냐? คนที่ไม่มีกำลังชีวิตของเขาจะเป็นยังไง 렌트하는 인생이에요. เป็นชีวิตที่เช่าใช้ครับ 다시 말해서 호텔 เป็น 인생이에요. ชีวิตที่เป็นเหมือนโรงแรม 여러분들이 집을 렌트하거나 뭘 렌트했다. ถ้าเราไปเช่าบางอย่าง เช่าบ้าน เช่ารถ 여러분들이 어디 여행 가서 호텔을 빌려서 호텔에 들어간다. หรือไปเที่ยวแล้วเราก็ไปพักที่โรงแรม 아무리 좋은 ไม่ว่า 호텔이라도 จะเป็นโรงแรมที่หรูขนาดไหน 나가실 땐 빈손으로 가야 돼요. ตอนออกกลับไปเราก็ต้องไปมือเปล่า 내가 비싼 호텔에 있었으니 ถึงแม้ว่าเราจะอยู่โรงแรมที่แพงมาก 그 물건 좀 가져가면 어떻겠나 가져갔다. แล้วเอ้ยโอ้เฟอร์นิเจอร์นี้สวยดีเราหยิบไปด้วย 여러분이 기록한 전화번호를 반드시 전화 จะ 옵니다. มีการโทรมาหาเราอย่างแน่นอนครับ 그런 왔다가 아무것도 가져갈 수 없는 그런 렌트 인생, 호텔 인생이 เพ 아니라 ราะฉะนั้นอย่าใช้ชีวิตของเป็นชีวิตที่เช่าใช้ 하나님이 이 세상의 주인이라는 걸 사실로 하나님이 모든 것을 기록했던 것처럼 แต่เหมือนกับที่พระเจ้าทรงเป็นเจ้านายของทุกสรรพสิ่งและพระองค์ทรงจดบันทึกทุกสิ่งอย่างไว้ 하나님은 하나님을 믿는 자들에 대해서 기록하고 พระ 계시대요. เจ้าทรงจดบันทึกทุกสิ่งเกี่ยวกับผู้ที่เชื่อพระองค์อยู่ 역사를 쓰시는 하나님이요. เพราะฉะนั้นพระเจ้าผู้ทรงเขียนประวัติศาสตร์นี้ 그걸 믿는 우리는 역사 속에 있는 เรา 사람이에요. ที่เชื่อในความจริงนี้เราคือผู้ที่อยู่ในประวัติศาสตร์ครับ 그래서 하나님 품에 안겨서 เพราะฉะนั้นขอให้เราอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้า 그 힘으로 우리가 다른 사람을 안아주는 거 และเอากำลังนั้นไปโอบกอดคนอื่นต่อ 그걸 통해서 우리가 โดยผ่าน 하나님이 สิ่งนี้ 하나님이 우리에게 맡기신 774 237을 하자는 ขอ 겁니다. ให้เรารับผิดชอบใน774ที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรา 그게요. 우리가 주인된 인생을 살아가는 นั่น 거예요. คือการดำเนินชีวิตที่เราเป็นนายครับ 왜냐 하나님이 우리를 주인 삼아 เพราะอะไร 주셨으니까요. เพราะพระเจ้าทรงอนุญาตให้เราเป็นนาย 그 시작이 จุดเริ่มต้นนั้น 하나님은 나를 안아주시는 분이요. คือการที่พระเจ้าเป็นผู้ที่โอบกอดเรา 그 힘으로 나는 다른 사람을 안아줄 수 있는 자로 살아가는 แล้ 거예요. วด้วยกำลังนั้นเราใช้ชีวิตเป็นผู้ที่สามารถโอบกอดผู้อื่นได้ 그 인생 속에 있었던 하박국의 인생처럼 และเหมือนกับชีวิตของฮาบากุกที่อยู่ในชีวิตแบบนี้ 저와 여러분들이 한 주간 ขอให้1 สัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ของเรา 하박국의 말씀을 가지고 승리하는 ขอให้เราจะถือครองพระวจนะของฮาบากุกนี้และมีชัยชนะ 우리 한 주간이 되기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวยพร 축복합니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 우리에게 위로를 주시고 우리에게 또 위로할 수 있는 그 껴안아줄 수 있는 힘을 주시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ทรงให้การปลอบโยนกับเรา และให้การโอบกอดกับเรา 지난날 우리의 삶은 ชีวิตที่ผ่านมาของเรานั้น
나 하나 살기도 벅찬 เป็น 인생이었지만 ชีวิตที่แค่เราจะดูแลตัวเองก็ยากแล้ว 하나님께서 우리를 위로하심으로 แต่โดยผ่านการที่พระองค์ทรงปลอบโยนเรา 하나님께서 우리를 안아주심으로 โดยผ่านการที่พระองค์ทรงโอบกอดเรา 다시금 그 힘으로 새롭게 살 수 있도록 은혜 주시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณของพระองค์ที่เราสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราได้โดยผ่านสองสิ่งนี้ที่พระองค์ทรงทำไว้กับเรา 우리의 남은 평생의 삶이 ขอให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเรานั้น 하나님께 안긴 자의 삶이요 จะเป็นชีวิตของผู้ที่ถูกพระเจ้าโอบกอด 다른 사람을 안아주는 삶이 되게 하여 และเป็นชี 주옵소서. วิตที่โอบกอดผู้อื่น 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.